ทุกคนมาเบิ่งกุ้งจ้ากุ้งฮานาวจ้าภาษาอยู่นี่อันนี้กล้ามปูจ้ะกล้ามปูใหญ่ๆจ้ะใหญ่หนากินบ่จ้าเบิ่งค่ะใหญ่ๆเป่งๆน่ากินมากเลยจ้ะเบิ่งแน่เบิ่งกล้ามกับปูเนี่ยจ้ะทุกคนเบิ่งแน่จ้ะกล้ามปูใหญ่ๆเลยจ้ากุ้งมากินน้ำกันได้จ้ามาเด้อ